นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับอีกครั้งทั้งซีรีส์เรื่องฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมนะครับผม EP ที่2นะครับผม The Trainee นั่นเอง EP แล้วทำไว้สนุกมากเนาะเปิดตัวตัวละครต่างๆออกมาเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบตัวละครที่อยู่เดี๋ยวกองถ่ายอยู่แล้วรวมถึงตัวละครเพื่อนแวดล้อมนะฮะของตัวนะฮะละครหลักของเราทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าหลังจากเข้ามาฝึกงานแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับผมเรื่องราวมันจะชวนตลกแล้วมันจะจริงจังแค่ไหนครับว่า objective เราจะใช้นี่คำนี้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อใน EP ที่2แต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV ที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมครับ The Trainee นั่นเองไปเลยได้ที่ฝึกงานยังเขาจะปิดรับสมัครกันหมดแล้วนะเว้ยมึงได้สมัครบ้างบัวเนี่ยไม่รู้อ่ะน้อง2 คนสัมภาษณ์ผู้ช่วยใช่ไหมคะลุกขับพี่ขับไปเร็วค่ะน้องเร็วเดี๋ยวไม่ทันหน้าไม่เหมือนในรูปเลยอ่ะคือนี่ไม่ใช่เรซูเม่ของผมครับฮัลโหลเนี่ยหยิบเรซูเม่มาผิดอีกแล้วชื่ออะไรนะชื่อไลอันครับถ้าอยากฝึกงานอยู่ก็เริ่มงานได้นะพี่หมอนเนี่ยอยากให้เด็กฝึกงานทุกคนช่วยผมถ่ายไพลอตตัวนี้แต่ผมจะให้พวกคุณถ่ายแค่1 ช็อตพี่เจนครับเมื่อเช้าผมบอกว่าต้องส่งลูกค้ากี่โมง6 โมงแต่ผมกับเพื่อนก็ไม่ได้ส่งเกินเวลานี่ครับแค่ช็อตเดียวอะทำทั้งวันเลยเหรอถ้าทนไม่ไหวก็ไม่ต้องทนนะพูดจริงๆไม่ได้ประชดพี่ตอบตกลงรับงานไปเลยก็ได้ตอนจบมันตึงมากหลังจากนี้อันก็ว่างเราอันฝึกงานเป็นไงลูก จะหยุดฝึกได้จริงเหรอสรุปผมช่วยอะไรพวกพี่คงไม่ได้เลยเห็นแว่นพ่อไหมลูกเนี่ยพ่อลืมไว้บนห้องถ่ายรูปอ่ะนั่นเดี๋ยวต้องไปมาช่วยยกหน่อยดิ
นี่ตกลงจะไปลาออกจริงเหรอ อืม ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าเขาด่าแกขึ้นมาเนี่ย ด่ากลับเลยรู้ป่ะ อย่าไปยอมนะ เฮ้ยแล้วไฟล์ที่ครูคณิตเขาส่งมาให้ปิ้นนี่อยู่ไหนอะ อยู่ในโฟลเดอร์ครูน้อยอ่ะปริ้นสี2 ชุดนอกนั้นขาวดำนะ โอเค ไปละพ่อ หืม แบตกล้องใช้ไว้ตรงริมโบ้นะ วันนี้มีคนนัดเข้ามาถ่ายรูปอะ ไปได้แล้ว ตั้งใจทำงานล่ะ ยังไม่ได้บอก พี่อิงใช้กล้องเสร็จแล้วอย่าลืมชาร์จแบตนะพ่อชอบลืม อืม ตอนที่ 2 ตำแหน่งสำคัญ นี่มันฝึกงานหรือทำงานลงพิมพ์วะ มันได้ความรู้อะไรวะถามจริง storyboard ไม่เคยเห็นเบรกดาวน์เหรอ break down อะไรวะ มาฝึกผู้ช่วย แต่ไม่เคยรู้จักเบรกดาวน์เนี่ยนะ งงอะดิ ฉันว่าเดี๋ยวได้พายช่วยสอน ช่องนี้คือช่องภาพที่เราจะถ่ายเป็นช่อง โอ้ยพี่จะไม่ไหวแล้วนะเว้ยปัง มาแก้ตอนนี้ใครไม่จะทำทันวะ ฮัลโหล ใช่ หาเท่าที่ได้มาก่อนอะแม่งมาแก้ตอนนี้ใครไม่จะทำทัน ใช่ ก็บอกให้หาเท่าที่ได้มาก่อนไง แค่นี้แหละ เขียวว่าเฉดแค่นั้นมันไม่พอจริงๆต้องหาเพิ่มเดี๋ยวฉันจะรีบเอาเท่านั้นเอาที่เลือกไปให้ เราจะถ่ายทันได้ไงไอพี่ โอทีเกินมาก็ซวยกันหมดเนี่ย ยอมเปลี่ยนตามบีฟลูกค้าแล้วผลักภาระมาให้ทีมได้ไงอะถ่ายพวกนี้เนี่ยไม่ใช่เดือนหน้า ไม่งั้นก็ต้องให้ลูกค้ามาแต่เช้าอะจูดี้7 โมงอะเราจะทุกอย่างขึ้นมาถ่ายก่อนรวมถึงโปรดักต์ด้วย และไอซีนที่แก้ไขเนี่ยเดี๋ยวเอาไปถ่ายตอนเย็น เอาจริงเดเจน ขอเปลี่ยนจากผู้ชายธรรมดาเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยนะหนักทั้งเสื้อผ้าทั้งพร็อพงานมันจะออกมาแย่ดิ จะให้ทำยังไงพี่หมู โทรไปบอกลูกค้าเหรอว่าไม่ทำแล้วอะ เดี๋ยวผมลองสลับเบรกดู ก็จริง ขยายเวลาให้ทีมเสื้อผ้าทำงานช่วงเช้า แล้วก็ไอฉากซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายช่วงเย็นเอา ก็ขยับง่ายหมดเลยเจน ไม่ได้มาทำเองนี่ แล้วไอ้อาวุธที่เป็นดาบเนี่ย ให้พี่ทำหรือว่าให้เสื้อผ้าทำ น้าไปทำเถอะ แค่ชุดก็จะแย่อยู่แล้ว กูไม่ได้ว่าอะไร กูแค่ถาม งานพ็อปมันก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน มันก็หนักกันทุกคนนั่นแหละ แอดจาร์ดค่าโอทีไว้เลยนะปาง โลที่พี่ขอไว้อะถ้าเกิน4 ทุ่มคิดชั่วโมงละ10,000 ค่าโอ เจ ที นอย่าลืมเผื่อเวลาเซตกล้องกับไฟด้วยนะ เห็นในบรีฟใหม่เนี่ยมีฉากฮีโร่แลนดิ้งด้วย เซตต่ำๆก็ครึ่งชั่วโมงอะ มันเสร็จ6 โมงเลยพี่มันขอชั่วโมง ก็ถือว่าดูเรื่องนี้ทำให้เราเข้าใจกองถ่ายดีเหมือนกันเนาะว่าเขามีงานอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย บัดเจ็ตก็ต้องคุม เวลาก็ต้องคุม พี่ฝากปริ้นบอร์ดหน่อยนะ ก็คือสี15 ชุด ขาวดำ30 ชุด สีเป็นของหัวหน้าทีมทั้งหมด แล้วก็ลูกค้าอีก5 คน ส่วนขาวดำก็เอาไว้แจกกับทีมทั่วไปภายในพรุ่งนี้ 45 ชุด งานนี้พายไม่ถนัด อะไรอันถนัด พี่บอล และไอ้สรุปเนี่ย มันต้องใช้เวลามากกว่านั้น อ้าว เฮ้ย เครื่องปริ้นเป็นไรวะ
น่าจะกระดาษติดอะน่าจะเป็นที่ข้างในอะหมึกก็ยังเต็มอยู่ช่องใส่กระดาษก็ไม่ติด ต้องหาเบอร์ช่าง มึงเห็นที่กูส่งไปให้ในไลน์ยัง ลูกค้าคือพระเจ้าไงมึง ลูกค้าคือพระเจ้า ผู้ช่วยมันกระปากหมาชิบหาย แค่นี้แหละ เอาตามที่กูส่งให้ในไลน์แล้วกันได้ไม่ได้บอกกูด้วย ฮีโร่ยุคไหนวะไม่ยังใช้ดาบอยู่เลย เดี๋ยวมึงไปหาของตามที่ไอ้เจนบีบมาแล้วกัน กูปวดหัวแล้วไป แล้วจะทำไงกับเครื่องปริ้นดีวะเนี่ย ทำไมไม่รับวะเนี่ย ไลอัน แกลองถามพี่เจนดูดิ ว่าต้องโทรเบอร์ไหน ไม่เอาอะหาเองดีกว่า พี่เจนคะ ไลอันมีเรื่องจะถามค่ะ เชี่ยโยนซะเฉย เครื่องปริ้นมันเสียครับ ต้องโทรเบอร์ไหนล่ะครับพี่ ทำไมผมต้องรู้ปัญหาพวกนี้ด้วยวะ จัดการเองไม่ได้จริงดิ ก็จริง ผมเพิ่งมาทำงานได้2 วัน ผมขอโทษนะครับ ดีว่ะ คนมาทำงาน 2 วันไม่ต้องโดนด่าเลยดิ ปัญหาแค่เนี้ย ไม่ต้องเรียนมาก็ควรรู้ปะ ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะ ปัญหาปรินเตอร์นี่คือปัญหาสุดๆของที่ทำงานจ้ะจะบอกให้รู้ปรินไม่ได้เนี่ยมีปัญหาจ้ะติดต่อใครก็ไม่รู้จ้ะจะด่าเรื่องนี้พูดเลยออฟฟิศก็ฉันโดนตลอด พี่โจหาอะไรคะ ปัญหาแค่นี้แก้ไม่ได้ พี่จำได้ว่าเบอร์ช่างที่ซ่อมปริ้นขึ้นต้นด้วย 02 นะอ้าวนี่ไง เจอละ โหดพร้อมกันอีก สายไม่ว่าง ใช่ครับ ผมก็ไม่ว่าง ผมไม่ติดสายไม่ว่าง ไม่ว่างเหมือนกันเลยครับ หวังว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเบอร์แล้วเนี่ย อีกทีไหมเหมือนเดิมไม่ว่าง หยุดโทรพร้อมกันก่อน โอ้ย โทรชนกัน เออ ใช่ว่ะ โอ้ งั้นไลอันเองโทร นะครับ แม่ ติดเนาะ เราเรียนอย่างนี้เลยเพราะเป็น1แล้วก็5แล้วก็4 เมื่อกี้ให้อะไรให้ตัวเจ้าเจนมาแก้ก็แก้ไม่ได้หรอก พวกผู้ช่วย เรื่องพื้นฐานต้องรู้เองปะวะ แฟนแกก็ไม่ต่างจากพวกฉันปะ โคตรวุ่นวายเลย งานที่ถ่ายเสร็จไปแล้วไม่ผ่านเซ็นเซอร์ เพราะมีพาขับรถ ตัวเอง กินวิตามินที่ให้ไปหรือยัง ใช้สายตาทั้งวันมันต้องบำรุงนะรู้ไหมเราพาจะขับรถทำไมอ่ะ ดูดิเต้ต้องปวดหัวเลยอ่ะ พาขับรถไม่ได้หรอ นี่พี่เลี้ยงก็ตามใจลูกค้าเกินพ่อแม่จะตามใจขนาดนี้ไหมก็ไม่รู้ พี่นะ ขอให้เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนให้หมดเลย ถ้าขอให้เปลี่ยนชื่อออฟฟิศด้วยเนี่ยก็คงเปลี่ยนให้ด้วยเลยอะ โอ้เชี่ย พวกมึงเครียดอะไรกัน อยู่ในตอนไหนวะ ใช้กูซ่อมโต๊ะแต่ช้าแล้วดิ มาจับกลุ่มคุยเรื่องไร้สาระกันแบบเนี้ย ที่แผนกว่างกันมากหรือไง มาเป็นเสือเลยพี่เนี่ยจะดุไปไหนเนี่ยฮะพี่เจน คืองานที่ต้องถ่ายพรุ่งนี้เนี่ย มันผิดแผนไปหลายอย่าง เลยจะวุ่นวายกันนิดนึงนะ พี่อยากให้น้องๆเนี่ย กลับไปช่วยพี่เลี้ยงตัวเองพรุ่งนี้ออกกองจะได้ไม่เหนื่อย โอเคไหมไปบะหมี่ไปกับพี่ มาเร็ว
ช่วยอะไรล่ะครับพี่เลี้ยง ไม่ลาออก เจนไปช่วยกูดูเทสหน่อยปะ เดี๋ยวตามไปพี่แก้เบรกแป๊บ มา ฮะ ทีมโลเคชั่นมันก็ต้องตื่นเช้าอยู่แล้วปะถ้าถอนตัวบ้าอะไรตอนนี้เนี่ย เด็กพี่ไม่มีความอดทนเลยว่ะ จะเขียวไหนอะพี่ก็เขียวเข้ม CI ลูกค้าไง จะเข้มไหนพี่จ๋าโค้ชสีก็อยู่ในกรุ๊ปไง แล้วพี่ไปหมดไปไหนอะแล้วจะให้เด็กฝึกงานเข้าไปดูเทสคนเดียวอะนะ เดี๋ยวไป พี่แป๊บ ก็ใช่ไง ก็ต้องใช้เคนไง จังหวะที่ฮีโร่แลนดิ้งอะแป๊บนะพี่บอล ฮัลโหล พี่เป็นหมอนไม่อยู่ ฮัลโหล พี่เป็นหมอนไม่ โอเค เดี๋ยวบอกพี่เป็นหมอนให้ว่าทั้งหน้าและหลังก็ต้องสีเขียวเข้มทั้งหมดหมวกก็เขียวเข้มรองเท้าก็เขียวเข้ม ถ้าจะทำกางเกงในมากางเกงในก็สีเขียวเข้ม ฉันไม่ชอบโมเมนต์แบบนี้เลย ซึ่งฉันก็เป็นหัวหน้าที่เป็นแบบนี้เหมือนกันในบางเวลา รับเลย อย่าให้ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์อีก ฮัลโหลครับ ว่า ทีมแคสติ้งโทรมาบอกว่า พี่เจนคะ พอดีลุงเอ็กซ์ตร้าไม่ว่างแล้วนะคะ ติดธุระด่วนฝากขอโทษด้วยนะคะ คุณมีวิธีแก้ปัญหานี้ยังไง หาใหม่ครับ หายังไง รับอะไรเพิ่มอีกไหม เดี๋ยวผมไปให้ลุงร้านขายข้าวเล่นให้ก็ได้ครับ นี่คือวิธีแก้ปัญหาของคุณใช่ไหม ดีทำเลย หาเอ็กซ์ตร้าตามรีฟของแคสติ้งตามนั้นครับ เรฟเอ็กซ์ตร้าคือชายวัยเกษียณตายห่า ยากอ่ะ โดนพี่เจนด่ามาเหรอ เฮ้ยเหม่ออะไรเนี่ย ถามว่าเป็นไงบ้าง พี่เขาใช้ทำอะไร
หาเอ็กต้าป้าครับ วันนี้ลุงไม่มาเหรอครับ วันนี้ลุงไม่เข้าร้านจ้ะ อันนี้คือประโยคให้นักแสดงพูดนะจ๊ะ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการก้าวข้ามความขัดข้องทางการเงินในวัยเกษียณ ไปก่อนนะไปหาเอ็กต้าก่อน จัดจอน มึงหิวมาจากไหนเนี่ย นี่เหมือนงานสมัยก่อนเลยนะสมัยก่อนเขาหาเอ็กซ์ตร้ากันแบบเนี้ยเดินไปทั่วหาเอ็กซ์ตร้าแคสติ้งสมัยนี้ก็จะหาในโมเดลลิ่งเอเจนซี่ ลุงครับ ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปไหนไอ้หนุ่ม มาดูเป็นส่วนหนึ่งใน แป๊บนะครับลุง เดี๋ยวผมนับ 1 2 3แล้วเดี๋ยวลุงค่อยพูดนะครับ ครับ โอเคครับ ขอโทษครับ 1 2 3 มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการข้าวก้ามความขัดข้องทาง ลุงครับงั้นใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องตื่นเต้น เอาใหม่ 1 2 3 มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการก้าวข้ามความขัดข้องทางก้าวข้ามขาม ไม่ได้แล้ว ขอคนนึงนะครับ 9 ก้าวข้ามความขัดข้องทางก้าวข้ามความขัดข้องก้าวข้ามความขัดข้องก้าวข้ามความขัดแย้งก้าวข้ามความขัดข้องอะไรเนี่ยมันยากอ่ะเปลี่ยนเป็นคำอื่นได้เปล่าขอไม่เข้าปากลุงเลยอ่ะนะนี่นะถ้าให้เวลาลุงอีกสัก2 วันนะรับรองทำได้แน่ ชิบหายแล้วลุงอุ้ย เวลาออกเหรอ มันจะอะไรขนาดนั้นพัดลมจากไหนก่อนพัดลมตรงไหนก่อน โอ้โหฟิวเก่งเหลือเกินกระดาษเนี้ย ผลไม้จ้าผลไม้จ้าเล่เข้ามาเลย โอ้โหฟิลเหมือนมีพัดลมเปล่าโอ้โหพามาเจอคนที่ต้อง ขอโทษครับ เหมาะสม ก้าวข้ามความขัดข้องทางการเงินของชายวัยเกษียณ ขอโทษนะครับ มีเวลาคุยสัก5 นาทีไหมครับ ครับ พอดีผมกำลังหานักแสดงเอ็กซ์ตร้าที่มีบทพูดนะครับรายละเอียดกับค่าตัวที่ทางทีมแคสติ้งเขาตั้งไว้อะครับ สนใจครับ งั้นเราลองเทสหน้ากล้องดูไหมครับ เดี๋ยวเราไปหาที่แมปถ่ายกัน ได้ครับ เขาคือใครอ่ะ สวัสดีครับ ผมตู้สมยุทธจันใหญ่ อายุ 55 เป็นเซลแมน อันนี้ให้ลุงพูดเลยไหมครับ พูดได้เลยครับ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการก้าวข้ามความขัดข้องทางการเงินในวัยเกษียณ โอ้ เป็นไงครับ ใช้ได้ไหม ดีมากเลยครับ ลุงเล่นเก่งมากเลยครับ คือลุงรับงานเอ็กซ์ตร้าบ่อย เคยมีผลงานด้วยนะครับ ปกติอะถ้าค่าตัวมากกว่า 3,000อะมันจะมีมัดจำ1,000แคสติ้งได้แจ้งมาไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมถามพี่เขาให้นะครับ คือ หลอกเงินแล้วเนี่ย กดค่าตัวบ่อยแล้วครับ กับพวกกองถ่าย ถ้าถามเขาอะเดี๋ยวเขาก็กดค่าตัวลุงอีกแหละ มิจฉาชีพแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวผ
ผมจ่ายให้ลุงก่อนก็ได้ครับ อะไรที่สัญญาเหรอลูก โอ้ยตาย โอ้ดีเลยครับ แล้วไว้ไปบอกพี่แท็กซี่เอานะ ได้ครับ เป็นสแกนนะครับ ครับ หนูเนี่ยหาคนจนหนูก็ลืมไปเลยใช่ไหมเรื่องแบบเนี้ย เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับตอนเย็น ขอบใจมาก แล้วไว้ติดต่อมานะพ่อหนุ่ม เย็นมาก็ยังมีเรื่องดี เฮ้ย สวัสดีครับ ผมตู้สมยุทธจันใหญ่อายุ 55 เป็นเซลแมนอันนี้ให้ลุงพูดเลยนะครับ ๆ พูดได้เลยครับ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการก้าวข้ามความขัดข้องทางการเงินในวัยเกษียณ โอเค พอแก้ขัดได้ ส่งต่อให้ทีมแคสติ้งเลย เดี๋ยวผมต้องไปคุยกับทีมอื่นต่อ แล้วก็จะโดนเทอีก พรุ่งนี้โอ้ยแล้วน้องไม่เคยทำงานน้องไม่รู้อะไรถูกหลอกไม่ถูกหลอกนะนี่โดนหลอกนิ่มเลยเนี่ย ยิงน้อยก่อนออกเราก็ได้ทำประโยชน์ ต้องเอาไปให้พี่ในแผนกเซ็นก่อนนะลูก แล้วค่อยเอามาให้พี่ อ๋อเหรอครับ พี่แกเรียนศิลปะมาจริงปะเนี่ย เหลืองผสมกับเนื้อเงินเว้ย ถึงจะได้เขียว เอ้า มันก็ต้องผสมดำไม่ได้ถึงจะเป็นเขียวเข้มอ่ะ ไม่รู้อะไรก็ฟังคนอื่นบ้างดีวะ อย่ามาประชดฉันนะ ไม่ได้ประชดเว้ยก็พูดไปตามที่เห็นป่ะ ก็นี่ไงประชด ไม่ได้ประชด ประชด ก็แค่บอกจริงๆว่าผสม นี่แหละมันประชด ไม่ได้ประชด อย่ามาประชดฉันนะ แค่บอกจริงๆว่าผสมสีดำมันเป็น ก็ สี นี่แหละประชด เขียว ไม่ได้ประชดเว้ย แค่บอกเฉยว่าใส่สีดำมันกลายเป็น เห็นพี่ใบหม่อนไหมอะ นี่ เอาดาบปักลงพื้นดิ เดี๋ยวสิมนก็ไหลโดนด้ามหรอก ก็นี่มันก็มีกระดาษหนังสือพิมพ์กันไว้อยู่แล้วอะ มีมันก็โดนด้ามเหมือนกันนั่นแหละ มันจะไปเลอะได้ไง มันเลอะ รู้ดีจังเลย คู่นี้น่าจะกัดกันไปจนจบเรื่อง เห็นพี่ใบหม่อนไหมอะ เมื่อกี้เขามาคุยเรื่องกราฟิกอยู่นะ ถามพี่เจนดิ จริงแล้ว จะอยู่ทุกที่อะไรอย่างเงี้ยวะ ไลออน ฝากบอกเต้ด้วยนะว่าคิดถึงเลิกงานไวๆนะ ฉันต้องพูดแบบนี้ไหมคิดถึงแล้วงานไวๆนะ แต่ฉันจะไปพูดให้หมดแบบพูดให้เหมือนเลยอะ ทำอะไรนักหนาเนี่ยเดินไปทั่วเลย ตามหาพี่ใบหม่อนครับ ตามหาทำไมอ่ะ นี่คุณ กว่าจะพูดอะไรออกมาแต่ละคำเนี่ยทำไมมันยากจังวะ คนรอฟังเนี่ยเขาต้องรอทั้งวันเลยไหม ให้พี่เจนเซ็นก็ได้นี่ พี่ไปหมอนดูคลิปเอ็กต้าลุงคนนั้นแล้วนะพี่ เขาบอกว่าชอบมากเลยอ่ะ ชอบกว่าคนที่ผมหาไว้อีก ถ้าจะขอบคุณเนี่ย ก็ต้องขอบคุณน้องมัน น้องมันเป็นคนหามา แต่ว่าถ้า
ถ้าจะรอมันพูดเนี่ย น่าจะพรุ่งนี้อ่ะ ช็อตฟิว ไปว่าน้องมันพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงไม่มาแหละหน้าซีดเลยเขาเนี้ยโอ้ยฉันสงสารรอได้ไหม ดาบมันของกริฟฟินดอร์เหอะแกเคยดูจริงปะเนี่ย เคยดูดิ แต่มันก็ชื่อเยอะหมดจำไม่ค่อยได้แล้วอะ จำไม่นี่ได้เลวิออซ่า โทษนะ แต่แกพูดผิดที่ถูกคือเลวิ Leviosa ไม่ใช่เลวิออส พูดเหมือนรักเฮอร์ไมโอนี่ ไลอัน แกมาก็ดีละไปห้องเสื้อผ้ากัน พี่เขาให้เอาดาบไปลองกับชุด จ้าไม่คนเก่งเลวิออซ่าเนาะ คือมันยากนะผสมสีพร็อพให้เหมือนกับสีชุดอะไรอย่างเงี้ย ดึงไหล่ให้ตึงๆทั้งสองข้างให้เท่ากันเลยนะ มัน ดึง คนละ แน่น เฉด ๆ เลย ตึงๆอีก พี่ขาแบบ หยุดเลยนะ เอาน้องเต้มาลองชุด เต้บะหมี่ฝากบอกว่า คิดถึงจังเลยอะเลิกงานไวๆนะพี่ อันนี้แหละที่ฉันต้องการ ลุกได้ปะ เธอทำอะไรอ่ะทำมันแหนมเลย ตรงนี้ ดูเดียวกันตอนแบบว่า อย่าเพิ่งเล่น รับโทรศัพท์ ให้พี่เขาถ่ายส่งลูกค้าก่อน พร้อมนะ ถ่ายนะลูก อ่ะมา เราไปซุปเปอร์ เอาผ้าเอาค่ะจ้ะดาบลงนิดนึง ยืนธรรมะทะแมงหน่อย อกผายอะไรพูด ซ้าย ดีมาก เลิศ ธรรมะทะแมง ทำหน้ามั่นใจหน่อย ถือดาบดี เอ็นดูน้องซี ๆ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะลูก กูแอดทุกคนเข้ากลุ่มแล้วนะ เด็กฝึกงาน 5 คน รุ่น 24 โห จริงจังเกิน เอาชื่อได้เท่หน่อยดิวิงการเดียมเลวิโอซ่ารุ่น 24 เป็นไง จะเลิกแซวได้ยัง ชุดผ่านแล้วนะจ๊ะเด็กๆ ลูกค้าเพิ่งส่งมาบอก กว่าจะผ่านได้ ลากเลือด อีเจนผู้ช่วยก็เคร่งเข่งน่ารำคาญ เป็นไง โดนกันทุกคนใช่ไหมล่ะ หนูเข้าใจผู้ช่วยแบบพี่เจนนะ แต่หนูก็เซ็ง ให้ทำงานอะไรแต่ละอย่างแบบ เย็บกระดาษงี้ ถ่ายเอกสารงี้ อะไรก็ไม่รู้ ไม่จริงจังสักอย่างเลยอะ แหมงานสบายๆก็ไม่ชอบเนาะ แต่นี่ทุกคนว่าไป อีเจนมันก็เป็นพวกมีปมเนาะ ผิดพลาดนิดหน่อยก็ไม่ได้ พี่ไปหมดดูคลิปเอ็กต้าลูขนาดนั้นนะพี่ เขาบอกว่าชอบมากเลยอ่ะ ชอบกับคนที่ผมหาพี่ ถ้าจะขอบคุณเนี่ย ก็ต้องขอบคุณน้องมัน น้องมันเป็นคนหามา ปักแจ๋วมาก โดยเฉพาะกับทีมงานเนี่ยแจ๋วสุด พลาดนิดหน่อยก็ไม่ได้ ไม่ใช่อะ อุ้ยไม่เหมือนที่ผมรู้สึกมา แกเป็นน้องรักพี่เจนแล้วเหรอ เปล่า น้องไลอ้อนพี่ส่งรูปไปให้แล้วนะ ฝากส่งให้เอ็กต้าคนนั้นดูที เขาจะได้รู้ว่าต้องใส่ชุดนี้ไฟนอลแล้ว ครับ
พี่เอ็กต้าลุงที่พี่ขายไปอ่ะ ไม่มีคนไหนเข้าตาเลยครับ ไม่มีนะ พี่หมอนกากบาทหมดแล้วอ่ะ ก็ดึงกลับมาสิ ก็ถ้าบอกว่าคนนั้นไม่ได้ก็ดึงกลับมาสิ ตัวเสียงเสือขู่คำรามเลยเหรอ คุณมีอะไรคุณก็พูดมาดิวะ มายืนเฉยๆทำไม ผมเดาความคิดคุณไม่ออกหรอกนะ น้องตัวเล็กมาก จะพูดไหมเนี่ย การเล่นในตัวกระตึ้งร้องไห้เลย เฮ้ยคุณ ร้องไห้เลยเหรอ เอ็กซ์ตร้าที่ผมหาไว้ เขาบล็อกผม ผมพยายามติดต่อแล้วครับ แต่ว่าติดต่อไม่ได้ เดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้ จะร้องไห้ทำไมเนี่ย ผมเสียใจนะครับ เขาโกงเงินผมแล้วเขาก็บล็อกไปเลยอ่ะ ฮะ โกงเงินด้วยเหรอ คือเขาให้ผมโอนเงินมาจำค่าตัวก่อน1,000ผมไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้อ่ะเขาดูเป็นคนดีมากเลยครับ ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษนะครับพี่เจน ต่อไปนี้นะ ห้ามใช้เงินตัวเองออกค่าอะไรอีกเด็ดขาด ถ้าไม่รู้อะไรให้ถามผม แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาได้ขู่ขออะไรเพิ่มอีกเปล่า นอกจากเงิน1,000อ่ะ เนี่ย เราเป็นเด็กฝึกงานนะ อย่าตัดสินใจอะไรเองแบบนี้อีก ไม่งั้นเขาจะมีพี่เลี้ยงไว้ทำไม ผมขอโทษนะครับที่ทำงานเสีย ผมขอรับผิดชอบด้วยการลาออกครับ เฮ้ยคุณที่นี่มันไม่ใช่รัฐสภา ที่แบบว่าทำพลาดแล้วจะมาแสดงสปิริตลาอ อ๋ อ อก ไม่มีหรอกค่ะประเทศไทยอะค่ะทำพลาดแล้วลาออกไม่มีหรอก คุณไม่ได้ ค่ะ ผิด คุณแค่ไม่รอบคอบ ถ้าคุณอยากเป็นผู้ช่วยเนี่ย คุณต้องมีสติมากกว่านี้ พี่เซ็นให้ผมนะครับ ผมไม่อยากทำแล้วอ่ะ ผมทำไม่ได้ อยู่ไปก็เกะกะพี่เปล่าๆผมแม่งโคตรไรประโยชน์เลยอ่ะ เจนให้ละ ถ้าอยากลาออกเนี่ยก็ไปยื่นที่ HR นะ พรินเตอร์ซ่อมเสร็จแล้วนะ ตกลงใช้ช่างที่น้องโทรไปเมื่อเช้า ขอบคุณนะครับ อ้าวเป็นไร โอ้โหซึ้งเลย เอ้ย ขอบคุณคนนี้ไม่ใช่พี่ ต้องขอบคุณช่างคนนี้ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับฟินได้แล้วครับ หน้าตาวัยเกษียณมาแล้วอยู่ตรงหน้านี้เลย พี่ รับจ็อบเสริมไหมครับ ขยับไปทางขวาหน่อย โอเค ครับ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
พี่ใบหม่อนตอบอะเยี่ยมค่ะรอลูกนั่นคราวหลังอย่าเชื่อคนง่ายอีกนะ ไม่น่าจะโชคดีแบบนี้ทุกครั้ง ครับพี่ ใครเป็นเด็กรัก ผ พี่ ม เจนแล้ว ข เห อ รอ โทษอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้วุ่นวายอะผมแค่อยากจะช่วยอะจริง ๆ คุณก็เป็นผู้ช่วยที่ไม่เลวนะ หน้าตาน่ารักด้วย บอกไว้เลย ไม่ชอบเสียใจ แล้วชื่อไรอันนี่มาจากไรอันกิ๊กปะ ใครเหรอครับไรอันกิ๊กคือนักบอลที่แอสซิสต์มากที่สุดในลีกถ้าจำไม่ผิดนะ แอสซิสต์คือการส่งบอลให้คนอื่นทำประตู แต่ผมไม่ได้ส่งบอลหรือส่งอะไรให้ใครทำประตูเลยนะครับ คุณไม่ได้ทำประตูได้ คุณไม่ได้หาเอ็กซ์ตร้าได้ด้วย แต่อย่างน้อยวันนี้คุณก็ทำให้เครื่องปริ้นของผมใช้ได้ แล้วถ้าพรุ่งนี้ยังมาฝึกงานอยู่ เจอกันที่ออฟฟิศนะล้อหมุนตี 5:30 คุณจะได้ลงสนามจริงๆอะไรอัน เขาน่ารักกับผมมากเลยอ่ะ ถ่ายมุมเมื่อกี้ก็ถ่ายมุมนี้แล้วเหมือนญี่ปุ่นเขาไม่โอเคเนาะญี่ปุ่นกับไทยเนี่ย ก็โอเค มึงอะ พี่เลี้ยงกูแม่งเมื่อวานดีเหมือนนางฟ้า วันนี้ดุเป็นหมาเลย กูอุตส่าห์ชมให้มึงฟังเป็นชั่วโมง วันนี้ด่ากูยับ แล้วกูก็ไม่ได้มาฝึกแพนเนอร์เนาะ ใช้กูทำแทนอะไรทั้งวัน พี่ครับขอบอลหน่อยครับ แอสซิสต์คือการส่งบอลให้คนอื่นทำประตู แล้วชื่อไรอันนี่มาจากไรอันกิ๊กปะจริง ๆ คุณก็เป็นผู้ช่วยที่ไม่เลวนะ คุณไม่ได้ทำประตูได้ คุณไม่ได้หาเอ็กซ์ตร้าได้ด้วย แต่อย่างน้อยวันนี้คุณก็ทำให้เครื่องปริ้นของผมใช้ได้ น้องงง ฮัลโหล เป็นหลานแก เปล่า นี่พ่อทิ้งขยะเหรอ เดี๋ยวทิ้งให้ ไลอันหลังเลิกงานจ้ะไปดู ไรอันกิ๊กนี่ใครอ่ะ ใครเป็นกิ๊กใครเหรอ ไม่ช่วยก็เงียบๆได้ไหมอีป๋า นักบอลแมนยูไง ตำนานเลยนะคนเนี้ย ตำนานนี่ละเอียดปะ ยังอีก เล่นปีกซ้ายหนึ่งในตัวสำคัญเลย ที่ทำให้เกิดยุคทองของแมนยู คว้าแชมป์ลีกกับแมนยูตั้ง 13 สมัยอะแล้วเคยได้ทริปเปิลแชมป์ด้วยนะ แถมอยู่แมนยูตั้ง 23 ปี อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย เอ้า กูจะหลอกเพื่อ แล้วถามไหมอ่ะ เปล่า นี่ยินคนพูดเฉยๆ ขอบคุณนะทุกคน สแตนบายตรงนี้นะ ถ้าผมจะใช้เอ็กซ์ตร้าคนไหนเดี๋ยวผมวอลเรียก ใช้เป็นปะเนี่ย อุ๊ย โอ๊ยอีพีหน้า พี่อบสุกอีกแป๊บนึงนะ ขอเอ็กซ์ตร้าป้าด้วยครับ ทำไมไม่ตอบวอลแล้วเอ็กซ์ตร้าไปไหนแล้วเนี่ย คุณปล่อยเอ็กซ์ตร้ากลับบ้านเหรอ โอเค ดูซีรีส์อย่างนี้ก็ดีเนาะฉันว่าฉันดูจบแล้วเนี่ยฉันเข้าใจระบบกองถ่ายเลยเนี่ยพูดเลยแบบจริงจังมากชอบความละเอียดของที่เขาใส่ลงมา มันเป็นแบบธีมนิสัยของภาพตีทวีสุดอยู่แล้วคือใส่บทออกมาได้สตรองมาก
คือมันมีความจริงจังอยู่ในตัวบทแหละแต่มันก็ทำให้รู้สึกว่าคนที่ได้ดูอย่างเรามันก็เหมือนกับแบบเก็ตในสิ่งที่เขาทำด้วยเนาะงานเบื้องหลังมันไม่ได้มีแค่รู้สึกว่ามันง่ายเนาะมันไม่ได้แบบปุ๊บคิดแล้วมันได้ทุกอย่างมี process ของมันมีความวุ่นวายของมันมีความสลับซับซ้อนมีความแข่งกับเวลาอย่างเงี้ยเขาสึกพอดูแล้วรู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกว่าเราได้เห็นมุมมองหลายๆมุมดีจากการได้ดูเบื้องลึกเบื้องหลังของคนทำอาชีพนี้ละกันโอเคทีนี้มาพูดถึงเรื่องซีรีส์เรื่องนี้บ้างนะครับผมจริงๆ EP นี้มันพูดถึงการที่ว่าตัวละครอย่างตัวของไรอันเนี่ยเขารู้สึกดีกับตัวของพี่เจนได้อย่างไรคือมันเหมือนกับคนที่ดูแบบว่าเขากลัวพี่เจนเนาะทุกคนก็ดูกลัวพี่เจนหมดเลยทั้งบริษัทเกลียดพี่เจนด้วยซ้ำนะอารมณ์แบบว่ามีความแบบนินทาพี่เจนว่าโอ้ยเครียดเกินไปจริงจังเกินไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่เขานินทามันไม่เหมือนกับที่ตัวของไรอันสัมผัสได้ว่าพี่เจนไม่ใช่คนแบบนั้นพี่เจนเป็นคนใจดีแล้วว่าพี่เจนเป็นบุคลิกของคนที่เขาเป็นคนที่จริงจังกับงานก็จริงเรื่องงานนี่คือแบบที่สุดแต่เรื่องของความเอมพัตตีคนหรือความใส่ใจผู้คนหรือความแบบละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกคนน่ะเขาก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่แค่เขาไม่เคยเผยด้านนั้นออกมาเพราะบางทีมันทำให้เราตัดสินใจคนแบบตัดสินคนแบบนี้ไม่ได้เพราะบางทีเราเห็นคนแบบนี้บางทีเราเห็นแต่หน้างานเนาะว่าเขาเป็นคนดูใจร้ายแล้วเราก็ตัดสินชีวิตเขาจากสิ่งนี้แต่จริงๆแล้วมันกลายเป็นว่าไม่จริงๆจิตใจข้างในเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนี่เขาเป็นคนที่น่ารักเขาเป็นคนที่อ่อนไหวเขาเป็นคนที่รับรู้ความรู้สึกของคนอื่นเขาเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นพอตัวไรอันได้เห็นในมุมนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่คนนี้ไม่ธรรมดาและพี่คนนี้มันเป็นคนที่เขาไม่ได้คิดว่าจะมีโหมดแบบนี้พอเวลาคนที่เราไม่คิดว่าจะมีโหมดแบบนี้เราได้เห็นโหมดแบบนี้กับตัวเองแล้วเขาทำดีกับเราด้วยมันก็เข้าใจถึงความหวั่นไหวแหละว่ามันอาจจะมีความหวั่นไหวเกิดขึ้นได้ในอนาคตต่อจากนี้ถ้าสมมติอยู่ดีเขาทำดีกับเราขึ้นเรื่อยๆและถ้าเป็นความดีที่มันพิเศษกว่าคนอื่นมันก็ยิ่งรู้สึกหวั่นไหวมากขึ้นไปอีกแต่เช่นกันเราไม่รู้พี่ไรอันเราว่านิสัยของไรอันคือคนที่เขาจริงจังกับงานก็จริงแต่ถ้างานมันเกิดปัญหาเขาจะไม่โทษใครแต่เขาต้องแก้ปัญหาคือมันเป็นนิสัยของคนที่หาโซลูชันในการที่จะโซฟปัญหาต่างๆครับมันจะไม่ใช่นิสัยของคนที่แบบว่าเปิดปัญหาปุ๊บโทษคนนู้นโทษคนนู้นโทษคนนี้โดยที่ไม่แก้ปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนอย่างไรอันทำคือยอมรับว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วจะแก้ไงต่อไปซึ่งมันกลายเป็นว่าพอเขาเป็นนิสัยแบบนี้มันทำให้เวลาเขารับงานอะไรมาก็ตามเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเขาจะไม่เลือกที่จะเทมันก่อนหรือหยุดมันก่อนแล้วบอกว่าทำไม่ทันทำไม่ได้แล้วมันจะไม่มีคำว่าไม่ถ้าต้องแก้ก่อนแก้สุดท้ายแล้วแก้มันถึงที่สุดแล้วมันไม่ได้คือไม่ได้เราว่าเนี่ยคือสิ่งที่ไรอันเป็นคนแบบนั้นแต่คนแบบนี้มันจะทะเลาะกับคนที่เป็นคนที่พวก anxiety คนที่แบบพวกวาวุ่นคิดไปก่อนว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นนะต้องมีแผนอย่างนี้นะต้องลบนะพอคนแบบนี้มาเจอกันมันจะตีกันเพราะคนแบบนี้จะเป็นแนวที่แบบว่าทุกอย่างต้องมีแผนชัดเจน1 2 3 4ที่จริงคนแบบเจนเนี่ยก็ต้องมีแบบมีแผนเนาะ1 2 3 4เหมือนกันแต่คนแบบพี่เจนเขาจะเป็นสไตล์ที่เหมือนกับว่ามีแผนก็จริงแต่แผนเนี่ยถ้ามีปัญหาต้องแก้ได้ต้องแก้ให้ทันต้องทำได้อะไรเงี้ยเขาเชื่อว่าทุกปัญหามันมีทางออกแต่คนที่แบบเป็น anxiety ที่เป็นตรงข้ามอาจจะเป็นพวกทีมฝ่ายพร็อพทีมฝ่ายเหมือนกับเสื้อผ้าหน้าผมเงี้ยเขาจะบอกว่าโอ้ยไม่ทำไม่ได้หรอกคือทันได้ยังไงมาเปลี่ยนนาทีสุดท้ายทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าความคิดแบบเขาผิดไหมก็ไม่ผิดเพราะว่าความคิดแบบเขาคือมันทำไม่ได้มันก็เลยมันเป็นความคิดที่พยายามจะคิดซีนาริโอที่มันไม่ดีก่อนแล้วก็มองว่าโอเคถ้ามันไม่ได้จริงมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้ามันไม่ได้จะได้แก้ปัญหายังไงดีหรือว่าเราไม่ควรรับงานนี้ดีหรือเราควรจะไปยังไงต่อดีมันก็จะเป็นอีกวิธีคิดแบบนึงเนาะที่คิดเหมือนกับว่ามองภาพให้ไปไกลขึ้นถ้ามันเกิดเหตุลบล่ะจะทำยังไงแต่มันไม่ใช่มองว่าถ้าทำวันนี้ไปก่อนแล้วถ้ามันแก้ได้มันอาจจะทำให้พรุ่งนี้โอเคก็ได้มันมองคนละแบบกันก็เป็นการทำงานที่ไม่เหมือนกันมีดีมีเสียต่างกันครับผมแต่อยู่ที่ว่าคอนดิชันของงานนั้นมันเป็นยังไงแต่คอนดิชันของงานนี้มันคือการที่ว่าชอบประโยคนึงมากที่พูดในบนโต๊ะประชุมว่างั้นจะเทงานลูกค้าไปเลยไหมล่ะแล้วบอกกับลูกค้าไปว่าทำไม่ได้ก็คือจบถูกปะพอพูดคำนี้ทุกคนว่าโอเคสะอึกก็ต้องทำไม่ได้เนาะงั้นทุกคนก็ต้องกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อให้มันได้ให้ได้คำว่าได้ให้ได้จริงๆอะไรเงี้ยทุกคนก็กลับไปทำสุดท้ายมันก็ได้จริงๆเห็นปะได้ชุดได้พร็อพได้ทุกอย่างครบแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวของซีรีส์พยายามจะบอกคือมันจะ EP นี้จะพูดถึงเรื่องเหมือนคนสำคัญมันอารมณ์เหมือนกับชื่อตอนมันก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเหมือนกับว่ามันมีตำแหน่งสำคัญอยู่ตำแหน่งสำคัญคืออะไรคือเขาจะบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วคุณไม่ที่เขาบอกว่าคุณไม่ได้แอสซิสต์คุณไม่ได้เตะบอลให้ใครเนาะไรอันคุณไม่แคสติ้ง
ได้คุณไม่ได้ทำงานได้จนสำเร็จแต่สุดท้ายวันนี้คุณน่ะซ่อมเครื่องปริ้นได้วันนี้เครื่องปริ้นของผมมันไม่หายเสียแล้วแสดงว่าเนี่ยมันก็คือตำแหน่งสำคัญอย่างน้อยคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ของในองค์กรก่อนนี้มันใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วว่าตรงเนี้ยคือสิ่งที่ EP นี้พี่จะพูดแต่จะพูดไม่ได้สตรองมากเท่ากับที่พี่จะขยายต่อไปเนี้ยนะคือความรู้สึกคือมันก็พูดแหละแต่มันแค่ผิวมันไม่ได้ขยี้คำว่าตำแหน่งสำคัญขนาดไหนเหมือนที่โจทย์ของ EP มันขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเราเข้าใจว่าเรื่องพยายามสื่อว่าจริงๆแล้วทุกตำแหน่งในออฟฟิศหรือในองค์กรมันสำคัญหมดเพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์จะไปบอกว่าใครสำคัญหรือไม่สำคัญกว่าใครเราไม่มีสิทธิ์จะบอกว่าเราคือคนที่หาเงินให้องค์กรนั้นแล้วเราสำคัญกว่าคนอื่นเขาไม่ใช่ทุกๆตำแหน่งทุกๆที่มันมีเหตุที่มันมีอยู่ของมันและมันสำคัญหากไม่มีแม่บ้านขยะคงล้นถังขยะหากไม่มีพนักเบอร์โทรให้เราไปเปลี่ยนปริ้นติดแปะเอาไว้เราคงไม่มีคนที่มาซ่อมปรินเตอร์ให้เราเวลาปรินเตอร์มันเสียแต่อย่าลืมนะใครล่ะที่เอาไอ้เบอร์เนี่ยมาติดไว้ให้และถ้าสมมติกระดาษมันหมดใครล่ะที่หยิบกระดาษมาเติมไปให้ถ้าหมึกมันหมดใครล่ะเป็นคนหยิบหมึกมาเปลี่ยนไปให้บางทีอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของเราคนใดคนหนึ่งก็ได้แต่เราจะบอกว่าทุกคนในตำแหน่งหรือการช่วยเหลือนั้นมันสำคัญหมดมันไม่มีทางที่เราจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วทุกอย่างมันลอยมานึกออกปะงั้นการที่เราคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้มันเกิดได้เพราะว่ามีคนอื่นๆช่วยเหลือกันเนี่ยทุกตำแหน่งในองค์กรมันแทนถึงกับว่าสำคัญกันหมดฮะไม่มีตำแหน่งไหนไม่สำคัญถ้ามันมีอยู่แล้วแม้แต่เลขาพี่พนักงานคนนั้นคนนี้พี่ยามยังจำเป็นเลยถูกปะงั้นทุกตำแหน่งมีหน้าที่ของเขาแล้วมีความสำคัญในรูปแบบของเขางั้นสิ่งที่เจนพูดมันจะแย้งอยู่อย่างหนึ่งคือผมจำเป็นต้องรู้ไหมเรื่องว่าเครื่องปริ้นเสียไม่เสียต้องโทรหาใครถูกเป็นพี่ก็พูดประโยคนี้แต่มันผิดตรงที่บอกว่าเรื่องแบบเนี้ยใครๆก็รู้ปะว่าต้องแก้ยังไงอันเนี้ยผิดเพราะว่าเรื่องทุกเรื่องในองค์กรเราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าต้องทำยังไงถูกปะแล้วไม่ใช่ทุกคนจะรู้ด้วยว่าสิ่งนี้ต้องแก้ยังไงเหมือนที่ประโยคที่เจนพูดนั่นแหละว่าผมจำเป็นต้องรู้ไหมกับปัญหาเรื่องนี้ถูกไหมงั้นถ้าผมไม่จำเป็นต้องรู้นี่ถ้าไม่จำเป็นต้องรู้แม้ขนาดเรื่องนี้คุณยังคิดว่าไม่จำเป็นต้องรู้เลยแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าต้องแก้ปัญหานี้ยังไงกลับมาเจนเป็นคนที่อยากจะแก้ปัญหาถูกปะแต่ถ้าแบบเจนเป็นคนที่จะแก้ปัญหาแต่ถ้าเจนไม่รับรู้ปัญหาจริงๆว่าปัญหาจริงๆมันคืออะไรไม่รับรู้ปัญหาของคนอื่นคืออะไรเจนจะแก้ปัญหาได้ไหมเราไม่รู้เขาจะใส่เรื่องนี้เข้ามาเป็นบทเรียนของเจนในอนาคตเปล่านะเพราะรู้สึกว่าเพื่อจะลดความเป็นอีโก้ของเจนลงเหมือนกันว่าจริงๆแล้วทุกปัญหามันไม่ใช่สิ่งที่เจนต้องรู้ไปหมดและต้องเก่งไปหมดและรู้แล้วจะแก้ได้เพราะทุกปัญหาเนี่ยมันมีคนรับผิดชอบในหน้าที่ตรงนั้นและเขาเอ็กซ์เพิร์ทพอที่จะแก้ในจุดตรงนั้นได้โอเคเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าใครก็ตามว่าผมคิดว่าเรื่องนี้มันแก้ได้นะมันคงไม่ใช่เนาะแล้วเข้าใจมากว่าไอ้เครื่องปริ้นเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะแก้ได้จริงๆฉันเข้าไปเครื่องปริ้นฉันยังงงแล้วว่ากดยังไงมันยากมันไม่ได้ทุกคนจะทำได้ทำเป็นที่ไหนมันต้องมีฝ่ายเทคนิคฝ่ายอะไรก็ว่าไปซึ่งว่าสิ่งเนี่ยมันทำให้ย้อนกลับมาดูตัวละครเจนเนี่ยจะเห็นว่าเจนวิ่งไปทั่วทุกออฟฟิศเลยทุกฝ่ายต้องติดต่อกับเจนหมดเลยงานเป็นแบบนั้นแต่เราจะเห็นว่าทุกฝ่ายก็ฟังเจนเหมือนกันและเจนเข้าไปเรียนรู้ฝ่ายต่างๆก็เพื่อให้ตัวเองรู้มากขึ้นเข้าใจในบริบทของคนอื่นมากขึ้นแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปมันจะเจอปัญหาใหญ่กว่านี้ไหมที่เจนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำคนเดียวไม่ได้ว่ะต้องร่วมมือกันต้องจับมือกันถึงจะผ่านไปได้ก็ต้องรอดูจริงๆตอนนี้มันก็มันต้องร่วมมือกันแล้วถึงจะผ่านไปได้แต่มันจะมีปัญหาไหนไหมที่รู้สึกว่าเจนแบบว่าปัญหาเนี่ยผมคิดไม่ได้จริงๆผมแก้ได้จริงแต่ต้องมีคนอื่นคิดได้ที่จะแก้ยังไงก็ต้องรอดูนะครับผมว่าเขาจะใส่เรื่องนี้มาหรือเปล่าหรือเขาจะไม่ใส่ก็ได้เขาจะพูดแค่เรื่องแบบว่าพี่เจมเป็นคนเก่งก็ได้เป็นแบบพนักงานมือเทพขององค์กรนี้ก็ได้ทุกอย่างมันออกมาได้หมดเลยถ้าไม่มีพี่เจนี่จะลำบากก็อาจจะเขียนไปอาจจะไปทางนั้นก็ได้ก็ต้องรอว่าเขาจะแบบเล่นแบบไหนนะแต่ที่แน่คือวันนี้ที่ดูออฟหล่อมากหล่อไม่พอความสัมพันธ์น้องกันก็น่ารักมากเช่นกันนะฮะแล้วก็รู้สึกแบบคนแบบตอนที่น้องกันเล่นตัวเล็กแล้วพอเป็นบทร้องไห้แบบนี้มันรู้สึกแบบน้องกันเขาส่งพลังมาได้ดีมากว่าแบบเมะเลยร้องไห้เลยแบบฉันตัวเล็กเลยฉันแบบรู้สึกผิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราชอบแบบเล่นดีแล้วความโบ๊ะบ้าของเพื่อนๆในทีมไอ้แก๊ง5 คนนี้ก็ตลกนะครับผมมันจะมีความแบบแบบต่างคนต่างมีมุกเปล่ากันอยู่ซึ่งส่วนเรารู้สึกว่ามันดูแล้วมันก็ทำให้ภาพรวมมาแล้วมันสนุกดีส่วนเรื่องการแคสติ้งก็คือบางทีเหมือนที่พี่เจนสอนจริงๆว่าบางทีเรารับอะไรมา
เราไม่มีสิทธิ์อำนาจตัดสินใจด้วยตัวคนเดียวเราควรต้องถามคนที่เขามีประสบการณ์ทำให้เขามีความรู้อย่าคิดเองเองอย่าทำเองเอง อันนี้เป็นปัญหาที่ไม่ใช่แค่เหมือนกับจะเกิดกับแค่เด็กฝึกงานนะฮะในองค์กรใหญ่ๆอย่างพี่มันเป็นเลยลูกน้องคิดเองว่าต้องเป็นแบบนั้นแล้วก็ใส่ลงไปแบบนั้นสุดท้ายมันผิดมันไม่ใช่เพราะที่คุณคิดเองคุณไม่ได้ถามคนอื่นเลยบางทีถ้าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ไปแคสติ้งเนี่ยตัวของไรอันโทรหาใครสักคนสักนิดเนี่ยว่าทำอย่างนี้ถูกไหมมันอาจจะง่ายกว่านี้แต่คือน้องไม่มีประสบการณ์แหละมันก็ผิดได้แหละแต่ก็ดันควักกระเป๋าตัวเองไปสิ่งที่มันควรจะเป็นคืองานบางงานมันไม่ควรจะควักกระเป๋าตัวเองเลยเพราะว่ามันไม่ใช่งานที่ต้องควักกระเป๋าตัวเองเพื่อไปทำอะไรก่อนหรือไปเบิกถูกไหมแล้วยิ่งเราเบิกไม่เป็นเราทำอะไรไม่เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ควรเลยเพราะสิ่งที่น้องก็คือโดนหลอกไปแบบง่ายๆเหมือนกันอะไรเงี้ยทั้งจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยก็น้องอาจจะคิดว่าเขาหน้าตาดูดีไว้ใจได้เงี้ยแต่บางทีความไว้ใจมันไม่ได้บอกคนที่ใส่แบบไหนเนาะหน้าตามันไม่ได้บอกบางทีมันก็ต้องรอบคอบมากๆเลยประมาณนึงอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนเหมือนกันที่พี่เจก็รู้สึกว่าไม่ได้เอาผิดนะแต่กลายว่ามันเป็นบทเรียนที่ทำให้พี่เจรู้สึกว่าฉันก็รู้สึกผิดไปในตัวเหมือนกันว่าฉันดูแลน้องไม่ดีว่ะแล้วทำไมน้องถึงไม่ค่อยกล้าพูดกับฉันทำไมน้องต้องมายืนต่อหน้าฉันแล้วชอบอึ้งเพราะอะไรมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้พี่เจรู้สึกว่าฉันทำอะไรไม่ดีก็ได้กับน้องหรือฉันควรจะเปลี่ยนตัวเองยังไงเพื่อให้มันดีกับน้องมากขึ้นอันนี้ก็คือสิ่งที่รู้สึกมันก็อาจจะนำพาไปสู่จุดนั้นก็ได้ใน EP ต่อไปส่วน EP หน้าน่าจะวุ่นวายมากๆเลยนะไปอยู่ในกองถ่ายเนาะรวมถึงเอ็กซ์ตร้าที่จะไม่ครบอีกแล้วเหมือนจะมีเอ็กซ์ตร้าหนีไปสูบบุหรี่แล้วก็ไม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับผมงั้น EP นี้จริงประมาณนี้นะรู้สึกว่าโอเคมวลรวมโอเคมากๆสนุกสนานเฮฮารวมถึงว่าสไตล์ภาพดีเลยเวลาเขาสนุกสนานตอนต้นเขาจะทิ้งท้ายด้วยอะไรที่มันคมๆในตอนท้ายก็ถือว่าอันเนี้ยโอเคมากๆงั้นประมาณนี้ครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย